ชีวิตหลังความตายชีวิตหลังความตายนี้ไม่ใช่ของเล่นเพราะว่ามนุษย์นั้นจิตนั้นเกิดแตกดับไวมากดังนั้นเมื่อดับแล้วต้องเกิดทันทีบุคคลใดที่เจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นนิดแล้วไซสมาธิที่โยมเจริญนี้แลมันจักมาช่วยพยุงในขณะนั้นเรียกว่าบุญกุศลจะมาเกาะอยู่ในจิตสุดท้ายของโยมนั่นแหละเรียกว่ากุศลบุญที่โยมทำมาจะมารวมส่งผลให้จิตของโยมนั้นคล้ายจากความยึดมั่นจากเวทนาเรียกว่าสติจะบังเกิดในจิตสุดท้าย